เริ่มรับประทานอาหารได้ คุณแม่ก็มักเลือกอาหารที่มีประโยชน์ใช่ไหมคะวันนี้เราก็เลยมีเมนูที่อุดมด้วยวิตามินและไฟเบอร์ที่ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายของลูกน้อยอย่างข้าวบดวิตามินไฟเบอร์สูงมาฝากกันค่ะเริ่มด้วยต้มน้ำเปล่าแครอทตำลึงและป่วยเล้งลงไปใส่ข้าวสวยต้มจนส่วนผสมทุกอย่างนิ่มจากนั้นก็นำไปปั่นให้ละเอียดแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟเมนูมากคุณค่าอย่างข้าวบดวิตามินไฟเบอร์สูงให้กับลูกน้อยแล้วค่ะ